ดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับบยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ช anel แฟนบอยเป็นไงคะ EP ที่สองตาลอยไหมคะโธ่ตาค้างค่ะตาค้างตาแต่ค้างตอนจบนี่ตาเปิดแต่ตัวค้างเปิดเลยค่ะปากค่ะตาแต่ค้างเลยตอนนี้ช่วยค้างสิ่งนี้ไว้ก่อนค่ะติ๊งตังมาเหรอ ค่ะ สิ่งนี้ก็คือทำให้เราตาลอยได้เหมือนกันสิ่งนี้คือทำให้เราตาลอยได้เลยโอ้คุณลองย โอนดูหน่อยไหมคะจะได้รู้ว่ารู้สึกยังไง เออ คืออ่ะ EP สองเนี่ยอันนี้คือสงครามคนสวยเออจริงๆมันมีสงครามอยู่คู่เดียวนะคนสแต่มันวยอ่ะแซ่บอะมันแซ่บหมายถึงว่าถ้าคนมันสวยแบบมันทำสงครามกันอยู่แค่คู่เดียวนะป้าคือก็คือลาฟี่ดีนลากับดีนฟี่กับกับเออดีนกับมันมีดีนแค่คู่เดียวเพราะว่าแต่ตัวพอเป็นคู่ตัว เดียวเนี่ยตัวมันไม่ได้ตีกับใครไงมันไม่ได้ต้องไม่พอมันเป็นคู่เดียวมันชิ่งมันไปหมดเลยไงไม่หรอกคือเรากำลังเห็นความชิบหายอันนี้อย่าใช้คำนี้นะความชิบหายที่กำลังจะมาเยือนเนื่องจากเพราะแต่ละคนเนี่ยน่าจะชื่ออย่างเช่นตัวละครชื่อแจ็ควงเล็บมูลิเน็กใช่ไหมดีนวงเล็บซูเปอร์มูลิเน็กอย่างเงี้ยอืมเข้าใจปะแล้วดีปั้นดีเก่ง มันเป็นเบตาดีน แล้ววันนี้เยายบอสตันก็มาแล้วด้วย โอ้ฉันถามหาปุ๊บมาเลย ไม่นางก็มาถูกจังหวะนะคือพอมีถูกซีนที่ถูกเวลาพอมีซีนนั่งเก้าอี้ม้าหมุนในรถปุ๊บนางก็โผล่มาเลย เฮ้ยแต่มันอันเป็นซีนนี้มันคือความมันเป็นซีนสนุกจำของนางเลยนะ เนาะซีนเออพอซีนจำปุ๊บมันแบบแล้วบอสตันเปิดตัวเลยมันแบบทามมิ่งมันเลิศน่ะจริงหลังที่ว่ามันเป็นความสนุกด้วยเพราะว่าตอนเนี้ยแค่ EP สองอ่ะเขาเล่นกันถึงขนาดที่เราอ่ะคนดูอ่ะรู้คาแรคเตอร์ของแต่ละตัวละครละ อืมเรารู้แล้วอีกคนนี้แรงนะอีกคนนี้ชอบนี่คนนี้ก็ชอบคนนั้นแล้วมันจะคอมเมนต์กันอยู่แล้วปิดท้ายมาด้วยบอสซันที่เรารู้จักคาแรคเตอร์ตัวละครนี้ดีอยู่แล้วเพราะฉะคือป้าว่านั้นตอนเนี้ยในหัวอืมเราคิดไปล่วงหน้าเลยว่าโอ้โหอันนี้มันต้องตีกับไอ้นี่แน่เลยอันนี้ต้องไอ้นั่นแน่เลยแล้วมันจะมีความสนุกอยู่ในหัวก่อนแล้วอะแล้วมันไม่ตีโวยวายเว้ยมันสงครามประสาเท ออใช่เออมันยิ้มกันน่ะมันยิ้มใส่กันเห็นปะล่ะ เวลามันเสร็จปุ๊บมันก็ต้ยิ้มใส่กัองหันมามองนทีนึงยิ้มใส่กันแล้วมันโคตรตีทุกเลยว่า อย่างคือ only การแส friend ดน่ะงมันแค่ only friend ในงานแต่จริงๆแล้วมันอืเกลียดมกันอีกอืมแต่ตอนนี้ที่เราเห็นก็สนุกมันไม่ค่อยแล้วอะถูกกันก็คือมีแจ็คกับโรมเนาะที่มันอันนั้นมันก็ไม่ถูกกันแล้วก็มีดีนกับคือเหมือนลัฟฟี่กับลาฟี่ดีนเออไม่คือเหมือนโรมีแนนซี่มนาง ไม่มาลาฟี่ คือเหมือนโรแนนซี่มนางอิจฉาพี่หน่อยๆแปลว่าทำไมพี่มีเออแต่คนชอบอะไรอย่าเงนี้ออเอออืม ซึ่งลุงอ่ะเดาว่าสองคนเนี้ยน่าจะโดนเลี้ยงมาด้วยกันตั้งแต่เด็กอ่ะไม่ใช่ตอนโตอาจแล้วอ่ะ อาจจะแบบว่าไม่ได้เด็กมากนะคือโตขึ้นมาเออนิดนึงโตอะไรเงี้ยจนรู้เรื่องแล้วอ่ะอืสิบมขวบ11 ขวบอะไรแบบเนี้ยเอตั้งแต่อตอนสมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะว่ายายโรมรู้เรื่องของดีนไงเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเพิ่งเข้ามาใช่คือใช่ต่างฝ่ายต่างแบบต่างฝ่ายต่างรู้เรื่องด้วยกันและกันเพราะว่าโรมเองก็รู้ว่าดีนเคยคบกับอืมเอ้ยไม่ใช่แจ็คแจ็คเคยคบกับดีนอย่างเงี้ยอือืมมอุ้ยตัวละครจำคือยากเหมือนกันพี่น้องแบบเกลียดกันแต่รู้รู้รู้เรื่องกันอ่ะเออเออมันเลิศแล้วยายดีนเดี๋ยววันหลังวันไหนถ้าเจะจุกใส่เสื้อสีขาวแล้วป้าจะเดินไปซื้อช็อกโกแลตเลยศาสตร์ใส่มันเหรอปาปาวันไหนปาสารแล้วโอ้ยขอโทษวันขอโทษวันไหนที่เราไปสัมภาษณ์ศิลปินที่ตึกอะเราก็ทำอย่างนั้นกับนางเลย เพราะมันเข้ากล้องตลอดเลยอีถูจุกอ่ะกเราต้องเป็นรับบทเป็นนางดีนบ้าง ว่า เจ๊จุกมาแต่นั่งสตาร์บัคกันก่อนเอโอ๊ยออย่างงี้คนนั้นปาปาชื่ออะไรนะไอซ์ใช่ไหมใครชื่อฮะไอซ์ไอซ์ไอโดนสาดซ์ช็อกโกแลอ๋อตไปเรียบร้นี่โดนอยแล้วค่ะสาดอ๋ออ๋ไอซ์ใช่ออืมแต่ไม่แต่ฉันจะไม่เดินหงุดหงิดแล้วเดินกลับบ้านเหมือนไอซ์นะทำไมค่ะครับทำยังไงเธอจะทำยังไงให้ทายว่าฉันจะทำยังไงนางเล่นบสาดมาทน่าสงสารสาดกลับอีเจ๊โอ้ยไม่จุกไม่สาดได้นางไม่กลับค่ะเพราะเออมันไม่จ่ายตังค์ค่ะมันว้านางไม่ไปซื้อแน่ว้ายเออว่ะ ป้าเก่งมากป้าเก่งมากฉันจะเดินเข้าไปหาศิลปินฉันจะไปอ้อนศิลปินปิดคลิปค่ะจบค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะไม่มีอะไรคุยแล้วค่ะเอา QR แปะหน้ามันไว้แปะเลย เลยเลย เอ
ต่ออ่ะต่อ วันนี้แต่ขอชมลุงว่าอีกคนที่อะไรปั่นสุดอ่ะก็คือยายแจ็คใช่ ยายดีนเอาลุงเหรอไม่คิดว่าคือคือยายแจ็คสองคนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรดีวะ คู่ปั่น ธรรมชาติธรรมชาติคัดสรรน่ะ เออ หรอทำไมเอมีความรู้สึกอว่าแจ็คกับไม่ค่อยปั่นอะแจ็คแค่จะน้อยแบบปฏิหน่อยเสธดีนออกเฉยไม่ไม่ลองสังฉันเกตดิเวลานางพูดอะไรปุ๊บอะสายตานางจะมองไปที่ดีนตลอดเวลานางปั่นคนนู้นเอาเหมือนเอาคนนั้นมาไปใช้เป็นเครื่องมือคือผลประโยชน์อะหาผลประโยชน์ตัวเองอะยายลาฟี่ก็เอามาหาผลประโยชน์เหมือนกันเอคำถามอนะยายแจ็ครู้ไหมว่ายายลัฟฟี่ชอบตัวเองๆโอ้รู้ยพ้นที่แต่จะรู้ไปอีกเชื่อเถอะ เหรอคิดรู้ว่ารู้ ไงเลยต้องใช้วิธีนี้ไง ไปอยู่ใต้ไม่กี่วันฉันพูดเป็นภาษาใต้แล้วอ่ะพ้นแต่จะรู้ไปอีกว่า หรออะไรรู้เหรอไปแค่3-4 วันเองนะลุง รู้คือรู้เราแต่ว่าไปเรื่อยแค่จะเอาผลประโยชน์เฉยใช่ก็คือจงใจใช่จงใจเลยแล้วๆคือออ่ะยากจะให้แล้วทำไมถึงมาเล่นน่ะทีเนี้ยไม่เล่นละคการที่รเอาลัฟฟี่เข้ามาเล่นบทเนี้ยเห็นความสามารถจริงหรือเอามาปั่นเยดีนลุงว่าทั้งสอก็จะงอย่างเห็นความสามารถลุงว่าเห็นความสามารถด้วยแล้วก็เอามาปั่นยายดีนด้วยอันนี้เห็นด้วยกับลุงเพอ๋อราะว่าก็คือเห็นอันนี้ความสาตอนก็ถูกมารถคือเพราะว่าตอนแคไม่งั้นนาส งต้องไปหาคนที่ดีกว่านี้มาเล่นไงบทอืเนี้ยคือมคือจริงๆมันเราก็ต้องบอกว่าเราเอาข้อมูลจากอีพีที่แล้วมาใส่หน่อยหนึ่งแล้วอืมกันอืมจังหวะที่ตอนแคสมันเก่งดับเบิลแคทั้งคู่สกันน่ะอืมเจ๋งทั้งคู่แต่คนละอืมมุมอืมอืมแต่สิ่งที่มันค่อนข้างชัดกว่าในการเลือกครั้งนี้จริงๆคือการปั่นเพราะมันจะต้องมีคนมาบล็อกหนึ่งเพื่อที่จะดะเขาเรียกอะไรเพื่อคานน่ะ อืมเพราะถ้านั้นมามันจะเป็นอะไรที่แบบต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างงู้นแต่พอมันมีอย่างนี้ปุ๊บมันจะคอยบาลานซ์ตลอดทางมันจะอืมทำให้มันมันเหมือนกับไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งสักทีเดียวแล้วลุงคือว่าบทเนี้ยนางทำไว้ให้ลาฟฟี่ตั้งนานแล้ว ไม่คือส่วนตัวนะถ้าฉันเป็นผู้กำกับอ่ะฉันจะไม่เอากลุ่มคนเหล่านี้มากองรวมกันอ่ะ เออชิบหายอย่างเดียวเลยค่ะคือฉันจะไม่มีทางเอาดีนกับลัฟฟี่มาเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนกัน และฉันก็จะไม่เอาน้องชายที่กูไม่ชอบขี้หน้ามาทำซาวแน่ๆอะป้ามันไฟบังคับไงเหมือนก็เหมือนชีวิตจริงไงในกองละครบางกองนางเอกกับเพื่อนนางเอกก็ไม่ถูกกันอย่างเงี้ยไม่หรอกเพราะว่าฉันว่านางมันมีความคิดที่ว่าจะเอาคนที่ขอเอางเด็ดคนเก่งของดีมารวมกันอืมมารวมกัใช่นอะไรอย่างเงี้ยมารวมกันก็เหมือนคือนางไม่ได้สนใจว่าเขาจะตีกันหรือไม่ตีอ่ะขอแค่แต่ให้มันอยู่ในคอนโทมันก็รลของนางได้มีซ้อนอีกอันหนึ่งคือจริงๆแล้วในคณะเนี่ยคนที่จะมาทำต่อให้อะไรก็ตามอ่ะสภาพที่แคสจากที่ EP 1คืออืมรู้ไม่ไล่เลยถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นมันอืมก็จะเหลืออยู่แค่คนที่มันมีควอลิตี้ที่อืมสามารถที่จะแสดงได้มันก็มีอยู่แค่นี้แหละใช่อืมมันก็เลยเป็นความจำเป็นที่จะต้องเอามาใช้นั่นแหละเจ๊กว่านะอืมแล้วลุงว่าตอนนั้นเห็นด้วยน่ะถ้าเกิดนางมีตัวเลือกอื่นที่ที่พอๆกับลาฟฟี่อ่ะนางก็คงไม่มาง้อไงแต่ถูกทีเนี้ยอืมคือนางไม่มีลัฟอืมฟี่เด่นจริงอืเด่นม เด่นเด่นจริงๆอืมแล้วได้แล้วมัน ได้แล้วอีกอย่างคือได้ใช้ลาฟฟี่เป็นเครื่องมือบางอย่างคานได้พอดียิ่งดียิ่งอืเลิศมอืมเอแล้วก็น้องชาไหนๆแล้วยตัวเองก็ไฟบังคับมาเพราะว่าเพื่อนจะใช่พอไม่มีเพราะอันนั้นลาออกพอดีไงอืมแล้วก็หาคนไม่ได้อืแล้วก็ไปมเอาบอสตันมาถ่ายภาพกูปวดหัวทะเลาะเลย เพื่อนกูเองเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมเป็นไม่เพื่อนกัน เราเราบอสตันดันเป็นน่าจะเป็นคนที่ใยเย็ดตัวเป็นเย็ดตัวพูคนจูบดถึงแรกถูกป่ะเชื่ออืมเธอใช่เนี่ยเห็นไหมเดาไม่ผิดหรอกเห็นมาปุ๊บใหญ่ตัวแบบว่าโอ้โหหน้าถสตัอดหวีกันในนไปหนึ่งนั้นเลยคำไม่ถามคือทำไมแต่ประเด็นคือทำไมดีนดีนน่ะต้องตกใจดีนมีรีแอคนะลุงเออลุงว่านางรู้ไงว่าอีเนี่ยคือเป็นอดีตของเพื่อนไง คือตอนเนี้ยฉันกำลังอย่างนี้นะเพราะว่ายายแจ็คเลิกกับดีนน่ะมันต้องมีประเด็นอะไรบางอย่างเผลอๆอะเพปาราะอีบคิอสตันดเหมือนฉัน นี่แหละ โนโนโนปาคิดเหมือนฉันเลยสำหรับฉันสำหรับเจกคิดว่าเนื่องจากว่าตอนจบ Only Friend ภาค 1ดีนอืมเป็นคนเดินเข้ามาถูกไหมอืมตอนนั้นบอสตันก็ยังอยู่ถูกไหม อยู่สตอรี่ก็เลยได้ทุกอย่างมันกันเลยก็ยังมันก็จะอะไรใดๆถูกไหมมันจะเป็นอิน t ิทวีนเป็นไพป์ไลอืมน์เดียวกันนะ
มันเพราะฉะนั้นในการที่จะสตันนิ่งในเห็นอยู่แล้วอยู่ดีๆโผล่มาแล้วมันกลายเป็นเชื่อมจักรวาลน่ะเพราะเนื่องจากว่าณวันนั้นน่ะณวันนั้นดีอยู่ปะณวันนั้นแจ็คใช่ไม่อยู่ไม่ถูกไหมมีไม่อยู่เอมาอวันเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆคนที่เห็นอยู่ในกองของ Only Friend พาร์ทอืวันมน่ะมันคือประมาณหนึ่งข้อมูลอินโฟประมาณหนึ่งแล้วเสร็จแล้วมันก็ถูกถีบออกไปจากจักรวาล อืมแล้วพอกลับเข้ามาแล้ววนกลับเข้ามาเจอมันก็เลยเกิดอาการสตันนิ่งไงว่าทำไมอืมจักรวาลสองอันนี้มาชนกันพอดี อันนี้สำหรับเจกนะสำหรับลุงอ่ะคือลุงว่านางรู้ว่ามันเป็นอดีตของเพื่อนเพราะว่าพอนางตกใจปุ๊บนางหันไปมองตัวเลยอืมนางเห็นปุ๊บนางหันไปมองทางตัวเลยที่ตัวแบบว่ายืนสตันอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะคนแรกที่บอสตันจะปั่นน่ะคือแม่หญิงตัวก่อนใช่แน่นอนหรอแค่คิดก็ปวดหัวแล้ว ก็ต้องรอดู อืม คือ แต่ คืออีบแต่วันเนี้ย อสตันอ่ะมันเป็นเจ้าของสวนลุมอ่ะเนาะเพราะมันรวมทุกอย่างความเหี้ยอยู่ในนั้นอยู่ในตัว มันทำได้หมดนะบอสตันอ่ะใช่เออคือพอขอให้บอมันโผล่มาปุ๊กบอ่ะเราเดาไม่ได้หรอกว่ามันจะไปจัดการใครบ้างปั่นใครแต่ภาคบ้างที่แล้วนางบอกนางปรับปรุงตัวแล้วไม่ใช่เหรอดูสายตาที่นางเดินเข้ามาก่อนค่ะปรับปรุงตัวไงแค่ไปร้องไห้ตรงตอนนั้นนะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรนะขาดมาร์คชื่ออะไรไม่รู้ในเรื่องจำไม่ได้อืมก็คือมาร์กไหนไม่มีใครดีกับก็พาร์ทแรกไงมาร์คพาคินไงอืมอ๋อก็แค่นั้นเลยแล้วหลังจากนั้นเห็นปะล่ะอืมอืมคำถามวันนี้หลังจากที่แม่หญิงตัวได้จูบอาโนไปจะเกิดอะไรต่อลุงกับลุงกับคิดว่าอาโนมันจะเปลี่ยนไปอ่ะ ใช่เฟก็คือดมันไม่สปาร์กจริงๆอ่ะใช่ลุงว่ามันเปลี่ยนลุงว่ามันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนไปที่สังเกตได้สังเกตเห็นได้ว่าอาโนมันไม่เหมือนเดิมอ่ะก็อาจจะก็คืออาจจะพยายามเหมือนเดิมแต่อ๋อแต่คือเว้นคือระยะแต่มันออกนิดนึงปะเวิร์ดเอออ่ะมันจะต้องมีความออกมันเวิร์ดต้องมีออกเวิร์ดให้เห็นอ่ะโมเมนเออต์น่ะใช่ใช่อืมลุงในนี้คือส่วนตัวลุงที่ลุงสังเกตนะสังเกตเมื่อกี้อืมซีนจูบเมื่อกี้อะคืออาจจะอยากให้เป็นเพื่อนสนิทเหมือนเดิมแต่ใช่ก็เว้นระยะหใช่น่อยแต่ระวังใช่ตัวมากขึ้นเออเออเพราะว่าอาโนอ่ะนางเปิดตัวเองว่าตัวเองชอบผู้หญิงไง สเตรทเอออืมนางมาอย่างนางมาเวนั้นไงอืมแล้วอยู่ๆถ้าแล้วดันเพื่อนสนิทด้วยอันเนี้ยคือดันเป็นเพื่อนสนิทอ่ะอืมถ้าเกิดนางไปแล้วนางไปคิดได้แบบก็โอเคว่ะไม่แต่ว่าก็ไม่แน่เอาไงแต่หมายถึงเนอะ ว่าความสัมพันธ์หลังจากเนี้ยลุงว่ามันจะไม่เหมือนเดิมคือคืออ่ะนมองในมุมนี้ก็ได้ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเฟรนด์ที่รู้สึกเขาเรียกอะไรนะสนิทกันประมาณหนึงจริงๆอ่ะอืมอืโอเคมันมอาจเนื่องจากว่ารอบเนี้ยเป็นการมอมตัวเองให้ให้อืมเขาเรียกอะไรให้กล้าให้เมาหนักเออๆให้เมาหนักอืมๆภาพมันเกิดขึ้นคือมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนอันคอนเชียสอะแล้วไปอะไรใดๆเดี๋ยวพอเวลามันอืมเฟดเอาท์ไปเสร็จแล้วจบมันอาจจะจบไปเหมือนเดิมก็ได้อาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดที่แบบเฟดออกไปเลยก็ได้นะ มันเหมือนกับแค่โอเคเอ้ยยูเมาก็เลยแบบไม่ได้อะไรแล้วก็จบไปแล้วความรู้สึกที่เจ๊จุกบอกอ่ะลุงเชื่อว่าคนที่มองว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้ชายมาตลอดแล้วไปมีสมมุติว่ามันจูบแล้วมันรู้สึกอืมมันก็ยังไม่รับตัวเองมัได้นจะต้องในทันที มันจะต้องปฏิเสธตัวเองเออขอคิดก่อนใช่ใช่เหมือนว่าเอ้ยเมื่อกี้กูรู้สึกอะไรวะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยใช่เหรออย่างนี้เหรออืมมันไม่ได้อืมแบบว่าพอหันเดินก้าวไปปุ๊บกูชอบมึงอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นคือมันจะต้องมีประเด็นตามมาอีกเพราะยายตัวนางก็เริ่มด้วยการไปหลอกเขาว่าได้ค่าตัวนางก็จะเปย์เองถูกปะล่ะใช่อ่าอืมแล้วเดี๋ยวถ้าคือถ้าอีกหน่อยอาโนมารู้แล้วเดี๋ยวอาทำไงโนมารู้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยอืก็จะต้องมีอะไรมอีกแล้วก็อาจจะเกิดเรื่องบานปลายไงถูกแล้วโดนค่ะพอเถอะค่ะใยอะไรนะบอสตันบอสตันแล้วเราบอสตันไม่เราไม่รู้ว่าอีไอบอปั่นอีอีกอีบอสตันนะมันจะห่วงก้างอีกหรือเปล่าไงสมมุติว่ามันเคยคบกันกับตัวหรือว่าเคยได้กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่รู้มีสิทธิ์ห่วไงมันอาจจะมา งก้างค่ะหล่อนไปอเมริกากลับมาค่ะหล่อนไม่มีสิทธิ์ค่ะหล่อนไปไกลๆกับบอสตันค่ะแล้วไม่แต่ก็อาจจะมาเยบอสตัเนี่ยพอมาอยู่นอาจจะมาในวงพูดอะไรไงพอมาเออยู่ในอวงวานอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบอยากได้ดึงเอาขึ้นมาอีกไงอืมดึงเอานิสัยกลับมาเอออืม
แต่หมาไม่เป็นไรมันเพราะว่าเขาเรียกอะไรหมามันอดกินขี้ไม่ได้ อ่าลุง ไม่แต่ว่าในภาคเนี้ยคือเรามียายดีนที่สู้ยายบอสตันได้ไง ป้าใครจะไปรู้มั้ยเดี๋ยวร่วมมือกันก็ได้ ป้าป้าอย่าคือเพิ่งไปบอกว่ามันจะมาสู้ ตอนเนี้ยมันต้องดูไงเนื่องจากว่าตอนเนี้ยEP เนี้ยมันเริ่มเห็นชัดว่ามันเริ่มแบ่งโซนกันแล้วไง อืม เออ ใครอยู่กับใครใครอยู่กับใคร อืม นะตัว เอา ตอนเนี้ยถ้าดูด้วยพาร์ทอะตัวก็จะอยู่ฝั่ง อยู่กับ ฝั่ง ดี เดีย น วกับดีนใช่ไหมแล้วก็จะมีแจ็คไปอืม กับเอ่อลาฟี่ อืม คือถ้ามองเออ เทียบกับของพาร์ทที่แล้วอ่ะตัวมันเหมือนกับมิวเลยนะ อืมแล้วอีใสดีนนะก็เหมือนอีบอตตัน อืม เออะไรอย่าง อ นี้ แต่มันแค่ไม่รู้ว่าตอนเราไม่รู้ว่าดีนน่ะมันหวังดีกับตัวจริง100%หรือเปล่าคือป้าว่าพอมาเป็นภาคเนี้ยคือเหมือนบอสตันอ่ะมันกลายเป็นคนนอกที่มองเข้ามาในควาอืมมสัมพันธ์อีลุงตุงนางนี้แล้วมันน่าจะใช้ประโยชน์จากการที่เป็นคนนอกอ่ะอืมทำอะไรบางอย่าง เออเช่นมันแบบเอ้ยอาจจะพมึงยายามเข้ามาเป็นคนในก็ได้นะป้า หรือไม่ก็แบบอ้าวมึงชอบมึงอยากได้มึงกลับมาเหรอมึงอย่างคือมึงทำอย่างนี้สิมึงทำอย่างนั้นสิเข้าไปทุกช่องอ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวนางอยากจะได้ลัฟฟี่อยากจะได้โลมออืยากจะมได้เพื่ออยากได้นี้ใครหรือเปล่าหรือเปล่าไงอีเพราะอืมเพราะอีบอสตันมันเอาหมดไง อืม อืม แล้วฉากสุดท้ายเดินเข้ามาเป็นแคทเธอรีนเลยอ่ะ แล้วกล้ามบาลักกักมากเลยนะภาคนี้ นีโออะ โอ้โห ทั้งกล้ามแขนกล้ามหน้าอกโอ้โหเดินมาเดิคือนมาแบบว่าตอนแรกเหมือนนึกว่าฟอสเติมไป350 ซีซีอ่ะ ตอนนมแรกนึกว่าตู้มมานึกว่าท็อปกเลยอ่ะเดินมามันใหญ่มากอะกล้ามอะปีไอ้ภาคเนี้ยเออ แต่ใดเลิศอ่ะแต่ใดๆนะขอชมคนสวยก่อน คนสวยคนไหนคะตัวเหรอ ไม่ใช่ตัวเนี่ย EP ที่แล้วชม อืม EP นี้ขอชมเดี๋ยวลาฟี่หน่อย เดี๋ยวเราป่วยนี่ วันนี้สวยหลายคคือนเลยเนี่ยนางเล่นคือนางเล่นได้เล่นแบบสวยเล่นตัวมากแบบเล็กอะนางเล่นเป็นเล่นตัวเล็กอะยิ่งโดฉากยเฉที่เขาไปพาะตอนง้อให้กลับไปแสดงอ่ะเออโอ้ตอนอยู่กับดูแจ็คอะสายตาดูหน้าตาดิแบบ โอ้ย You had เก่ me ง at เนาะ hello เก่งคำพูดเลยอะเจ๋งชอบใช้เสมอตั้งแต่ไหนแต่ไรดี แค่เขาส่งมาก็มาแล้วค่ะทำเป็นเออ ลีลา จริงๆคือแค่เห็นเขาบอกว่าขอคุยด้วยเป็นคุยกัน2 คนคือจบแค่แล้วนั้นกูก็มาแล้วค่ะ นั่นแหละคือจบรีแล้วบเลยบัตรเครดิตไม่เอาแล้วอ่ะ เห็นปะล่ะกูเป็นจะไปกูรูดรูดให้หมดต่อแล้วนะเลยถ้าเป็นโลรูมดรูถ้าดเป็นโลมกูจะรูดรูดรูดให้จนหมดวงเงิน โรมก็บ้านมีตังค์ค่ะประธานโทษแกล้งเรื่องไม่ได้อยากได้หรอกเรื่องเนี้ยบ้านมีตังค์ทุกคนยกเว้นยายอาโน เออ เฮ้ยแต่ว่าแต่ก็คพูดถึงเยลล้ายๆกับลี่บูมคือภาคนู้นเนาะภาคนู้นก็คือมีคนที่ไม่มีตังค์อืมโอ้อยู่เด็กไม่กี่คนนอกนั้นคือบ้านคนรวยเด็กรวยหมดเลยอะใช่แต่ก็แต่มันอย่างก็เป็นวิว่าแหละถีคนรวยอะเนาะมันถึงจะไม่อยู่แบบเนี้ยเยลลี่บูยายมเล่นแบบนิกเหรอไม่มีตังค์หืมนิกเนี่ยอืมภาคที่แล้วอ่ะ เยบูมเล่นแบบตัวเล็กมากแล้วก็บทจะบทจะเล่นอ่อนแอก็เล่นอ่อนแอบทจะเล่นเป็นนางพญาก็เป็นนางพญาขึ้นมาได้ เออ คือคือคือ ฉันลุงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า2 คนนี้มันจะตบกันสักวันหนึ่งอ่ะ เอาจริงๆมันต้องตบเพราะถ้าถามว่าปั้นคาแรคเตอร์มาขนาดเนี้ยไม่ตเบกันน่ะถือออว่ามาไม่ถึงนะจริงตมันต้องมีสักซีนหนึ่งที่มันตบกันอ่ะมันไม่ต้องทั้งตุ๊บฉันกลัวทั้งตับเหรอ ฉันอืฉันไม่ใช่ม ฉันกลัวอยู่ท่าเนี้ยแล้วสะบัดไม่ตรงใจ มันต้องดึงผมกันอ่ะป้า เหรอต้องมีทีมสระต้องผมเหรอมีจิกซาเออลอนเหรอ ใช่ต้องมีซีนดึงผมกันบิวตี้ซาลอนต้องเข้าใช่ไหมยีฟูตีโป่ง แล้วผมยาวมากทุกคนผมยาวหมดจริง2 คนเนี้ยมันต้องมีอ่ะแน่ๆลัฟฟี่กับไอเนี่ยไอชื่ออะไรนะวะกาดีนอืมคือ ยายดีนเนี่ยแน่จากอีพีเนี้ยยายตัวเนี่ยจะเป็นผมยาวตรงๆเออสาวเรียบร้อยส่วนยายยายอะไรนะยายลัฟฟี่ลาฟี่ก็จะเป็นผมยาวดัดฟูส่วนดีนในส่วนยายดีจะเป็นผมบ๊อบเทบ๊อบเปรี้ยวเยี่ยวนึบ๊อบกออกไหมบ๊อบเปรี้ยวเหรอบ๊อบบ๊อบทุยแล้วก็
แต่ลุงว่าลาฟี่ต้องเป็นหักมัดม้าหางม้าอ๋อเหรอแล้วอ๋อครับโพนี่เทลถูกก็คือพร้อมตบอ่ะอ่าเอออ๋อถ้าอย่างนั้นเอาผมยาวแล้วก้าวรวบปุ๊บผมยามัดวแล้วก็ผมเสร็จแล้วก้าวไว้ตรงพร้อมตบ นี้คือพร้อมเพราะไอ้นุ่นบ๊อบเทแล้วไงมันไม่ต้องห่วงผมไง งั้นยายดีน่ะใส่กางเกงวอร์มมาข้างในกระโปรง เออ คือพร้อมอ่ะมาเลยเปิดมาเลยมึงเปิดมากูก็พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือยายดีเนี่ยบล็อกเก่งมากจริงคือมันนางอันเหมือนมีเนี้ยคือแผนอยู่ในมันหัวตลอหมาดเวลาห่วงก้างของแท้เนาะอันเนี้ยคืออืมหมาห่วงก้างแบบชัดเจเอานมาทุกสกถานการณ์มาจัดการให้มันเป็นเออเพื่อบล็อกอะอืมคือนางพูดอืว่าใครก็มได้ที่ไม่ใช่ลัฟไม่ฟี่แต่จริงๆแล้วใช่ลาฟี่นางบล็อกทุกคนนะคะถูกใช่คนอืมคือนางบล็อกบล็อกทุกคนแต่น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเบอร์หนึ่งที่ฉันจะไม่ยออ่ามแน่ๆอะก็คืออืมลาฟี่อ่าเดี๋ยวนะขอพูดถึงซีนนี้ซีนหนึ่งมันเป็นซีนที่เสียวเหลือเกินอ่ะอีอีกระบอกอีเนี่ยอีกก็อ่บอกใส่าโปสเตอร์อะเหรอ อีกระบอกใส่โปสเตอร์อ่ะโหดมากนะเอาจริงแล้วอืเป็นกูม โกรธมากด้วยนะถ้ามึงตีกูอย่างนั้นน่ะ คนกำลังปล่อยตัวปเอล่อยใจอนะคะนึกออกไหมคือแบบก็นั่นได้ใดๆเขี่ยกูอีกแล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลาอยู่ดีเอากระบอกตตีหัวบป้ากูเฉยมึแต่งอยากซีนแต่นั่นมึงไม่แต่ต้องเขี่ยกูซีนนั้นอะ เลยดีกว่า แต่ซีนนั้นมันเป็นซีนที่เราเดาถูกเนาะว่านางใช่จะแค่ยั่วต้องฟาดเออเออแค่เราต้องยั่วฟาดเพราะแล้วนางก็นางไม่เอาตัวเขาไปเล่นนางใช้กระบอกเออเออใช่อืมเลิศพี่เอิร์ธก็โหดเลิศร้ายมากอืมมันจะเป็นยังวันนี้แสไงต่อไปวะงเสริงอะไรก็ดีวันแสงนี้เล่นดีดีเอาเอาจแสงในริงๆนะคือบ้านดีหมดเราอาจจะพูดไม่ครบทุกคนเนาะแต่มันเล่นดีหมดเลยทุกคนทั้งดีโอลิทุกคนดีใช่ได้หมดเลยทุกคนทั้งจอร์ดด้วยอะไรอย่างเงี้ยอือืมคือมจอร์ดมันมามันมาจอร์จก็ดีหมดวินอ่ะเลยอ่ะจอร์จเอาอย่างนี้ก็วินคือฉันกรี๊ดจอร์ดกรี๊ดคือเล่นให้รู้สึกได้ว่า ฮัมเบิลกว่าคนอื่นคือมันเหมือนกับนิวอืมคัมเมอร์อะยังไม่ใช่กล้าอะไรแล้วก็เล่นให้รู้สึกได้ว่าแบบไม่ไม่รู้สึกอะไรหรือไม่อะไรอืใมดๆอ่ะซื่อจริงๆอ่ะซื่อมาเออกเล่นแล้วซื่อแล้วก็ตอนที่ไม่รู้สึกคือไม่รู้สึกนะเออตอนที่โดนจูใช่บก็ไม่รู้สึกอะไรเอเงี้ยออืแต่มแต่ลุงว่าตัวละครเนี้ยเดี๋ยวจะอาจจะระเบิดลงก็ได้นะตัวละคือมันต้องครเนี้ย ชิบหายหมดทุกตัวแหละลุงเอาจริงๆดูแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอันไหนไม่น่าชิบหายเลยสักตัวหนึ่งเฮ้ยอืมแล้วแต่แต่ถ้าวันนี้ฉันชอบซีนที่อะไรนะแจ็คไปยืนคุยกับลาฟี่ข้างนอกอ่ะอืมแล้วมีแสงไฟลงมาตรงกลางลงมาเลยอืเออมสวยแล้วดีนกับโรมใช่ไหมที่เออยู่ในบ้าอนแหละแล้วมองออกไปที่หน้าต่างแล้วมันมีเออม่านอ่ะเฮ้ยมันมันคือเทเหมือนแบบเตอร์เพลงไงสองคนนั้นอยู่บนเวทีอ่ะเอเออออยู่แล้วในสกรีสองคนเขานนะกำลังแบบว่าอยู่ในไฟแสงที่มันส่องอเออกมาสปอตอไลท์แล้วสุดท้ายดีนเป็นคนเข้าไปเล่นเองในละครอืมนั้นแต่ๆอะไรแบบแต่เนี้ยลุงลุงสวยอ่ะลุงอะอยากจะบอกโรมกับลัฟฟี่นิดนึงว่าถ้าจะมีอะไรกันในรถอย่าไปจอดใต้ไฟถนนลูกคนเห็นหมดอันนั้นไม่ได้ฟิล์มถนนค่ะเขาเปิดดำไม่ไฟในรถ ต้องกลัวลุงเนื่องจากเขาต้องถ่ายให้เห็นแต่จำได้ไหมตอนที่โรมขับรถเข้ามาเห็นปะเออ กระจกตึบปึ๊บกระจกทึบไม่ต้องกลัวจ้ะถ้าเขาจะอินคาเขาต้องมั่นใจว่าฟิล์มเขาดำพอบอกเลย โอ้แรตัวนี้งเกินน่ะอู๋แบบฟิล์มมันไม่เป็นแก้วดำเราเป็นแสงเห็นไหมล่ะเพราะเรามากอ่ะเห็นหมดเลย อันนั้นหูหล่อนะข้างหน้ามากเลยเนาะอย่างเดียวค่ะเรื่องนี้เนาะเออเอออู๋เป็นแก้วเป็นแสงเออมากแล้วจริงวันเนี้ยในหูในหล่อจริงทุกๆซีนน่ะที่สังเกตว่าเป็นในที่มืดแล้วเวลาใช้ไฟอ่ะหน้านักแสดงทุกคนผ่องแบบเจ๋งมากเลยนะอืแต่ไฟเก่งซีนไฟสวยมากแสงสวยมากอ่ะ ดีรับดีทุกคนถูกโอ้ยสะใจเนาะได้ดูเรื่องนี้แล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันดีว่ะบทมันถึงมันมันนุกเนาะไม่ได้แบบมาแบบกักใดๆแบบไม่แบบจะแอบเหมือนกับแบบว่าจะแซบก็ไม่แซคือบให้ถึงที่อ่ะอืมคือเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เรารู้สึกว่าถ้าจะแรงอ่ะแรงแบบมีเอาศิลปะแบบนี้ใช่เอออันเนี้ยเนาะแรงแบบมีชั้นเชิงอ่ะมันไม่ให้แรงแบบดีแวดแล้วไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะอืมเออแรงแบบเชือดเฉือนแรอืม งแบบด่าทุกอันมีกระทบชิ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าบทจะแรแล้วบทงถ้าจะเอ็นซีอะไรเงี้ยคือเนี่ยมันมีชั้นเชิงมันมีศิลปะของมันในการนำเสนอเพราะว่ามันไม่ต้องเอาเจ๋งเยอะเขาเรียกอะไรมันไม่ต้องเน้นความเยอะอ่ะอืม
เออ แต่ก็จะพูดเหมือนเดิมสำหรับเรื่องนี้ NC แรงสุดแล้วถ้าเคยดูสำหรับ GMM ของ GMM ใช่ อืม ใช่ไม่ทั้งสอง งั้นเราคงไม่ EP ตกใจซีนที่แบบว่ามันเอาแลคโตบาซิลลัสแรกกันในรถซีนอืนั้น ม เราก็ตกใจอู้ ลง อืมคือฉากลงอันนี้ต้องพูดตามตรงว่าลงลิ้นเนี่ย อันเนี้ยแรงตกใจ สุดแล้ว เออ ก็สมกับป้ายชื่อ Only Friends อืเออ ม เนาะก็ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แม้ใน EP นี้แล้วเดี๋ยว ได้จ้า ไว้กลับมาดูด้วยกันอีกเนาะใน EP หน้านะจ๊ะทั้งพาร์ทของการเดชั่นแล้วก็พาร์ทรีแคปนะครับเอาว่าวันนี้พวกเราสี่คนกับ Ori Friend Dream On EP 2ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครัสวัสดีสวัสบดีครับ บาบายย